สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะยังมีเมนูเด็ดค่ะนั่นก็คือเมนูปลาทูผัดแห้งนั่นเองค่ะเป็นเมนูอาหารจานเดียวนะคะที่ทำได้ง่ายๆค่ะไม่ว่าจะรับประทานกับข้าวสวยหรือว่าข้าวต้มร้อนๆเนี่ยรับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะว่าเราต้องใช้อะไรกันบ้างส่วนผสมเมนูปลาทูผัดแห้งปลาทูนึ่งแกะเอาแต่เนื้อขิงซอยน้ำปลาน้ำตาลทรายรากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกและสุดท้ายน้ำมันพืชค่ะส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวไปลงมือทำกันค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำขั้นตอนแรกของเมนูปลาทูผัดแห้งกันเลยนะคะสำหรับเมนูนี้ค่ะก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะนำกระทะค่ะตั้งไฟนะคะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปเลยค่ะพอน้ำมันร้อนแล้วเนี่ยเราก็จะใส่ตัวรากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกลงไปเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ผัดค่ะให้มีกลิ่นหอมเมื่อมีกลิ่นหอมแล้วนะคะก็นำตัวปลาทูค่ะใส่ลงไปเลยอาจจะยีนะคะให้เนื้อเขาแตกนิดนึงนะอิงก็จะผัดนะคะปลาทูค่ะให้สุกสำหรับตัวปลาทูนะคะก็แกะเอาแต่เนื้อเนอะแล้วก็ระวังก้างด้วยนะคะเวลาแกะค่ะแล้วตอนนี้นะคะอิงก็ผัดปลาทูของเราจนสุกแล้วก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสค่ะน้ำปลานะคะน้ำตาลค่ะก็ผัดให้เข้ากันเลยสำหรับตัวรสชาติของเขานะคะก็จะออกรสเค็มๆหวานๆนะคะผัดให้แห้งเลยนะคะเมื่อผัดจนแห้งดีแล้วค่ะเราก็จะใส่ขิงนะคะลงไปค่ะผัดให้เข้ากันเลยถ้าหากใครนะคะอยากให้เมนูนี้นะคะเผ็ดร้อนมากยิ่งขึ้นนะคะก็ใส่เป็นขิงแก่ไปก็ได้นะคะเพราะว่ารสชาติของขิงแก่เขาจะมีความเผ็ดร้อนมากกว่าขิงอ่อนเมื่อผัดเข้ากันจนแห้งดีเรียบร้อยค่ะก็ปิดไฟเตรียมตัวไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูปลาทูผัดแห้งนะคะเป็นอีกหนึ่งเมนูค่ะที่ทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะยิ่งทานกับข้าวต้มร้อนๆเนี่ยรับรองว่าอร่อยมากๆแน่ค่ะสามารถติดตามชมสูตรแล้วก็วิธีการทำอย่างละเอียดได้ที่เว็บไซต์ foodtrial.tv ค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ